เพื่อนๆครับ Saru Space ครับเขาออกคีย์บอร์ดแมกเนติกตัวใหม่ครับแล้วก็ที่สำคัญคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถใช้ระบบไร้สายได้ด้วยนะครับเป็นคีย์บอร์ด Hall Effect ที่ใช้ไร้สายได้ครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของราคาครับราคาบัดเจ็ตมากๆนะครับตอนนี้ผมเช็คราคาสดๆในร้านของ Saru Space ใน Shopee นะครับ1,400นะครับอันนี้ใช้โค้ดอยู่ที่1,400ครับนั่นแหละแมกเนติกไร้สายราคา1,400ไปดูกันครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างครับอยู่ในมือผมแล้วนะครับ KX78HE นะครับแล้วก็มีโค้ดเนมว่า Reptilian ครับคือชื่อคีย์บอร์ดของ Saru อ่ะเขาจะเป็นออกแนวแบบอวกาศหน่อยๆนะครับแล้วก็ไอ้คำว่า Reptilian ตัวเนี้ยมันคือเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่มีความคล้ายๆกับพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกอยู่ในตระกูลของพวกกิ้งก่าอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นลวดลายของคีย์บอร์ดตัวนี้มันจะมีความเหมือนเป็นกิ้งก่าหน่อยๆเนอะจะมีลวดลายที่แบบสื่อถึงสัตว์เลื้อยคลานอ่ะเท่เหมือนกันนะครับซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้ครับเป็นแบบ 75% นะครับคีย์ทั้งหมดนะครับ80คีย์นะครับมีเรื่องของ F row นะครับแล้วก็เคอร์เซอร์ลูกศรนะครับเพราะฉะนั้นใช้งานง่ายมากครับสีตัวนี้มีสีเดียวครับเป็นโทนสีดำแล้วก็ตัดกับสีออกแนวแบบเขียวๆมิ้นๆหน่อยเนอะมีด้านหลังนะครับเขียวดำแล้วก็มีลวดลายที่แบบความเป็นเรปทิเลียนมากนะฮะด้านหลังครับมีลวดลายเหมือนกันนะครับแล้วก็ข้างๆมีดีเทลเล็กๆนะครับของที่ให้เบสิกมากนะครับสายเคเบิลที่ดึงคีย์แคปที่ดึงสวิตช์นะครับแล้วก็สวิตช์สำรองอีก3ตัวนั่นแหละคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถใช้ไร้สายได้นะครับเขาก็จะให้ตัวรับมาซึ่งตอนแรกผมหาไม่เจอนะว่าตัวรับอยู่ตรงไหนนะครับเขาจะซ่อนตรงนี้เพื่อนๆตรงนี้เป็นขาปรับระดับนะให้เพื่อนๆงัดขาปรับระดับขึ้นนะครับตัว receiver ตัวรับจะอยู่ตรงนี้นะครับให้ดึงออกมาเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไปเสียบกับหลังคอมนะครับหรือว่าจะต่อพวกตัวต่อขยายสัญญาณแบบเมาส์ก็ได้นะด้านหลังนะครับจะเป็นหัว Type C นะครับโผล่ตรงกลางนะแล้วก็จะเป็นที่เลือกโหมดการใช้งานครับระหว่าง Windows กับ Mac ส่วนตรงนี้เป็นโหมดการใช้งานครับ USB Bluetooth แล้วก็ 2.4 Hz ครับซึ่งปกติเราก็จะใช้เป็น 2.4 Hz นะครับก็โยกไปตอนนี้ครับคีย์บอร์ดสามารถทำงานได้แล้วในแบบไร้สายครับเพื่อนๆดูไฟตัวนี้สวยมากนะฮะวัสดุครับตัวนี้ทำมาจากพลาสติก ABS นะครับทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะครับเป็นพลาสติกแล้วก็งานประกอบค่อนข้างดีมากๆก็อย่างที่บอกไปครับเขาจะมีดีเทลเล็กน้อยนะครับทั้งด้านข้างด้านบนนะครับแล้วก็จะเหมือนเป็นหมุดตกแต่งหน่อยตรงเนี้ยเพิ่มความเท่มากนะครับเนี่ยจะมีหมุดดูแบบดูปึกดีดูแข็งแรงดีนะครับแล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้งานประกอบดีมากๆนะครับไม่กองแกงเลยนะครับมีความแน่นหนาแล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับขาปรับระดับครับสามารถปรับเพิ่มได้อีก1ระดับนะครับซึ่งเป็นความสูงที่ผมคิดว่าโอเคมากๆนะครับไม่เตี้ยเลยคีย์แคปตัวนี้ครับ PBT Double Shot นะครับแล้วก็มีสกรีนไทยด้วยผิวสัมผัสตัวนี้ค่อนข้างมีความฝืดๆพอสมควรครับตัวคีย์แคปงานดีมากนะครับแล้วก็ด้วยความเป็นดับเบิลช็อตนะครับนี่จะเป็น2ชั้นแบบนี้นะครับเนื้อคีย์แคปมีความแน่นหนามากนะครับทำให้มันจะส่งผลต่อการพิมพ์ของเรามันจะมีความปึกขึ้นแน่นขึ้นแล้วก็มีเสียงที่เพราะมากขึ้นครับแล้วก็สวิตช์ตัวนี้ครับ Otemu Magnetic Switch นะครับซึ่งช่วงหลังๆเนี่ย Saru จะใช้สวิตช์แมกเนติกของ Otemu ตลอดนะครับซึ่งจะมีการลูบบางๆมาจากโรงงานแล้วนะครับแล้วก็ตัวสวิตช์มีความนิ่งพอสมควรนะครับมีก้านสเต็มที่ค่อนข้างแน่นหนาแล้วก็มีความนิ่งพอสมควรนะครับใช้แรงในการกดไม่เยอะนะครับแล้วก็ให้เสียงการพิมพ์ที่เพราะที่เงียบที่เพราะนะครับเดี๋ยวลองไปฟังคร่าวๆว่าเสียงเป็นยังไงเรื่องของสเปคครับคีย์บอร์ดตัวนี้ cooling rate ให้มาที่ 8,000 นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ครับให้มาที่ 4,000 มิลลิแอมป์ถือว่าเป็นก้อนใหญ่พอสมควรเลยนะครับก็ถ้าเกิดใช้งานน่ะถ้านับเป็นชั่วโมงผมคิดว่าน่าจะ100ชั่วโมงอัพน่าจะประมาณ150ถึงประมาณ200ชั่วโมงนะครับอันนี้ในแบบปิดไฟ RGB นะถ้าเกิดเปิดไฟ RGB ก็อาจจะใช้ได้ต่ำกว่านี้หน่อยแต่ผมก็แนะนำนะครับสำหรับสายแบบจริงจังเกมมิ่งแนะนำให้เสียบสายเล่นจะชัวร์กว่านะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากใช้งานชิลๆไม่ได้จริงจังมากมายใช้ไร้สายก็สะดวกพอสมควรเลยแต่จากการที่ผมได้ไปทดสอบมานะครับการใช้ระบบไร้สายเนี่ยอันนี้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยอยู่ห่างกับตัวรับประมาณ1 เมตรนะครับซึ่งถือว่าห่างพอสมควร
ผมลองใช้แล้วเพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกันว่ามันมีดีเลย์ไหมแต่ถ้าถามผมนะผมไม่รู้สึกว่ามันมีดีเลย์เลยรู้สึกว่ากดปุ๊บทำงานปั๊บเลยไม่ได้มีความหน่วงอะไรเลยนะครับในความเห็นของผมรู้สึกว่าคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถใช้ไร้สายได้ดีมากๆนะครับไม่เจอปัญหาอะไรเลยแล้วก็จริงๆแล้วตัวนี้รองรับการตั้งค่าผ่านเว็บนะครับแต่วันที่ผมอัดคลิปผมใช้เป็นซอฟต์แวร์ในเครื่องก่อนก็อันนี้เป็นหน้าตาตัวซอฟต์แวร์นะครับ Saru เจ้า KX78HE นะครับหน้าแรกครับ Keyboard Setting นะครับตรงแถบ Custom Key ก็เป็นเรื่องของการแมปปุ่มเนอะอันนี้ข้ามไปแล้วกันไฮไลท์ครับคือเรื่องของ Magnetic Switch ตรงนี้นะครับก็ให้เราเลือกเป็น Select All ก่อนนะครับซึ่งสวิตช์ตัวนี้เราสามารถปรับได้ต่ำสุดอยู่ที่ 0.1 นะครับถึง 3.0 นะครับแล้วก็สามารถเซต Dead Zone Setting ได้เหมือนกันซึ่งการใช้งานเสียบสายแล้วก็ไร้สายนะครับการใช้งานแบบเสียบสายเนี่ยจะมีการโหลดข้อมูลที่ไวกว่าไร้สายนิดนึงก็แนะนำให้เสียบสายแล้วตั้งค่าจะดีกว่าตรงนี้ครับ Anti Accidental Trigger Mode นะครับก็แนะนำให้เปิดไว้แหละพูดง่ายๆคือจะเพิ่มความนิ่งให้กับตัวสวิตช์นะแล้วก็การใช้งาน Rapid Trigger ครับมาเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถปรับได้ต่ำสุดอยู่ที่ 0.01 ครับอันนี้คือ Rapid Trigger นะสามารถปรับแยกได้ค่ากดแล้วก็ค่ายกให้ติ๊กตรงนี้นะครับนี่ค่ากดแล้วก็ค่ายกนะครับ 0.01 ถึง 2 มิลนะครับตรงนี้ครับ RT Stamp นะครับเป็นการตั้งค่าการทำงานของอัลกอริทึมของตัวคีย์บอร์ดนะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับเขาจะมีให้เลือก 25% 50 75 100 นะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเราปรับยิ่งปรับเยอะเนี่ยมันจะทำให้ตัวคีย์บอร์ดมีความนิ่งมีความเสถียรนะครับแต่ก็อาจจะเกิดค่าดีเลย์นิดนึงนะครับก็สำหรับคนที่อยากจะได้ความแม่นยำอยากจะได้ความชัวร์ก็แนะนำให้ปรับสักประมาณ75ก็พอนะครับก็ผมรู้สึกว่าไอ้ค่าตรงเนี้ยมันอาจจะไปเปลี่ยนแปลงการทำงานอะไรบางอย่างในตัวคีย์บอร์ดแต่แบบไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเห็นผลชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้เป็นอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกก็ได้ก็ถ้าถามผมนะผมก็แนะนำให้เปิดแหละสักประมาณ50หรือ75น่าจะกำลังพอดีแล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหาในการใช้งานอะไรครับตัวนี้ครับ Advanced Key Setting ครับเป็นพวกฟังก์ชันล้ำๆต่างๆนะครับ DKS MT TGL เราก็ใช้เป็น Snap Tab นะครับที่เรียกว่า SOCD นะครับคือตัวเดียวกันนะครับก็เหมือนเดิมผมก็ปรับไว้ที่ A กับ D นะครับอันนี้ผมตั้งไว้แล้วการใช้งาน Snap Tab ครับไม่มีปัญหาอะไรครับสามารถใช้งานได้ดีมากๆครับ FN Layer Setting ครับก็เป็นการตั้งค่าปุ่มโดยการใช้งานร่วมกับปุ่ม FN นะครับมาโครเซตได้นะครับแล้วก็ Light Setting นะครับเป็นเรื่องของการตั้งค่าโหมดไฟรู้สึกจะมีประมาณ22โหมดนะครับแล้วก็โหมดไฟของเขาผมรู้สึกว่าเป็นคีย์บอร์ดหนึ่งตัวที่ไฟโคตรสวยเลยคือมันจะมีความสว่างแล้วก็มีความนวลมีความแบบสีดูแพงดีเพื่อนๆลองพิจารณาตามภาพนี้ละกันซึ่งสามารถปรับเรื่องของความสว่างกับสปีดของไฟได้นะครับอันนี้เป็นสปีด4คือไวสุดนะความเร็วประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดกดฟังก์ชันกับ Backspace ครับก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนโหมดไฟไปเรื่อยๆนะครับฟังก์ชันกับปุ่มลบนะครับแล้วก็ด้วยความที่คีย์บอร์ดตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ได้ใช้ไร้สายได้นะครับมันมีวิธีดูปริมาณแบตอยู่ให้กด FN กับสเปคบาร์นะครับสังเกตว่าจะมีไฟติดอยู่ที่เลข0นะครับอันนี้แปลว่าแบตเต็มถ้าเกิดไฟติดที่เลข7นะครับก็แปลว่าแบตจะเหลือประมาณ 70% อะไรประมาณเนี้ยส่วนที่เหลือก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรครับ local config community share profile ก็ไม่มีอะไรนะครับความรู้สึกในการใช้งานจริงครับสวิตช์ Otemu Magnetic ตัวนี้ค่อนข้างโอเคพอสมควรนะครับถึงแม้เราจะปรับต่ำๆตัวสวิตช์ก็ยังมีความนิ่งแล้วก็ยังมีความไวอยู่นะครับเสียงการพิมพ์ผมรู้สึกว่าก็เป็นคีย์บอร์ดหนึ่งตัวที่เสียงการพิมพ์เพราะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆคงฟังแล้วน่าจะรู้ใช่ไหมก็มันจะมีความนุ่มๆนวลๆอยู่นะครับไม่ได้แข็งกระด้างไม่ได้แหลมอะไรมากมายนะครับเอานิ้วแตะเอานิ้วโยกตัวสวิตช์มีความนิ่งดีครับซึ่งผมถือว่า Otemu Magnetic ตัวนี้ถือว่าผ่านครับอย่างที่บอกไปครับเราสามารถซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้ได้ในราคา 1,400 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่เวอร์พอสมควรนะครับคีย์บอร์ดแมกเนติกนะครับไร้สายนะครับแล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้ยังมีประกัน1 ปีเต็มจาก Saru Space ด้วยนะครับนั่นแหละที่ผมเล่าทั้งหมดไปในคลิปนี้นะครับราคาจ่ายแค่ประมาณ 1,400 ครับให้มาทั้งหมดประมาณนี้เพื่อนๆลองถามตัวเองดูว่ามันคุ้มไหมนะครับแต่ถ้าถามผมนะครับใครที่อยากจะเพิ่งเข้าวงการแมกเนติกนะครับหรือว่าอยากจะหาคีย์บอร์ดแมกเนติกไร้สายผมคิดว่าตัวนี้ไม่น่าจะผิดหวังนะครับแล้วก็สามารถนำไปเล่นเกมได้จริงๆนะครับไม่ได้เกิดปัญหาในการใช้งานอะไรถือว่าเป็นคีย์บอร์ดหนึ่งตัวที่ราคาดีมากๆถูกมากๆแล้วก็ผมรู้สึกว่าผ่านเกณฑ์การประเมินของผมนะครับที่ผมคิดไว้ว่าเราจ่าย 1,400 เราควรจะได้อะไรซึ่งตัวนี้มันให้มาเกินกว่าที่ผมคิดไว้อีกนะครับพร้อมกันนี้นะครับ Saru เขาก็มีแผ่นรองเมาส์ Desk Mat นะครับลวดลายของ Reptilian นะครับไซส์ 90x40 เซนนะครับแล้วก็ราคาดีมากนะครับแผ่นนี้390 บาทนะครับเป็นลวดลายที่เข้ากับคีย์บอร์ดตัวนี้มากๆเลยนั่นแหละครับผมใส่ช่องทางการซื้อไว้แล้วนะไปช้อปปิ้งแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Reptilian ตัวนี้ครับ